เคยไหมครับตัดต่อคลิปอยู่แต่หา Sound Effect ที่ถูกใจไม่ได้สักที วันนี้ผมมีตัวช่วยมาแนะนำครับ นี่เลยโปรแกรม Filmora ที่มีฟีเจอร์ AI ช่วยสร้างเสียงเอฟเฟกต์ให้เราได้ง่ายๆ วิธีใช้ก็แค่พิมพ์สิ่งที่เราต้องการลงไปภาษาอังกฤษ เช่น เสียงต้นไม้ล้ม เสียงนกฮูก หรือแม้แต่เสียงที่น่ารำคาญที่สุด ตัวโปรแกรมก็จะใช้ AI เนรมิตเสียงออกมาให้เรา กดฟังและลากไปใช้งานได้ทันทีเลยครับ ใครสายตัดต่อต้องไปลองเล่นฟีเจอร์นี้ดูนะครับ ช่วยประหยัดเวลาหาซาวด์ไปได้เยอะเลย